ก็รู้สึกว่าโชคดีของตัวเองอย่างหนึ่งที่ว่ามันก็เวลาเราก็มักจะได้เจอแต่กำลังใจเป็นส่วนใหญ่อย่างเงี้ยคำตำหนิติชมหรืออะไรเงี้ยมันก็มีไปตามธรรมชาติเนาะมันของแบบสังสารโลกอะของทุกของสรรพสิ่งบนโลกแต่ว่าไม่รู้สิก็เรารู้สึกว่าก็ยังรู้สึกโชคดีที่จำนวนมากมันเป็นเรื่องของกำลังใจแล้วก็แบบเราก็น้อมรับทุกอันแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกยังไงมันก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตเราอ่ะมันเหมือนเป็นของขวัญของรางวัลที่แบบเราก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะได้มาเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นก็แบบต้องขอบพระคุณก็ถือว่าก็ดิฉันน่ะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นบุญคุณสวัสดีค่ะผมแปมค่ะช่วงนี้ก็เริ่มทำงานเดี๋ยวนี้เป็นรูทีนนะคะแล้วเขาต้องตื่นมาทำข่าวมาอ่านข่าว10 โมงแล้วต้องไปถึงสตูดิโอสักประมาณ8 โมงครึ่งไม่เกิน9 โมงเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยการสังสรรค์เช่นการกินเหล้าไม่ได้เลิกนะคะแค่เริ่มเร็วขึ้นค่ะเรียกว่าน้อย ไม่ได้แค่เริ่มให้เร็วขึ้นให้มันจบเร็วขึ้นว่าเราเล่นก็เนี่ยค่ะก็ช่วงนี้เริ่มงานได้สักประมาณ 2-3 เดือนละที่ปรับชีวิตตัวเองมาให้มันเช้าขึ้นคือพื้นเพลงเล่างี้ด้วยว่าพ่อแบบเหมือนเดียวเขาเป็นชายแท้แบบพ่อมันก็ต้องเป็นชายแท้อยู่แล้วเนาะไม่บอกเมื่อกี้พูดทำไมอ่ะคือพ่อเนี่ยเป็นมนุษย์มัสคูลีนมากเป็นผู้ชายแบบเป็นผู้ชายที่โคตรผู้ชายเลยเป็นความลูกคนโตเป็นหนุ่มลูกทุ่งที่เรียนช่างกลแล้วมาต่อวิศวะแล้วทำงานเป็นวิศวกรไฟฟ้าในองค์กรผลิตไฟฟ้าผู้ชายมากชอบเล่นกีฬาชอบว่างๆซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเนี่ยออนแอนมาแต่เด็กเนี่ยเขาก็ก็มีความคาดหวังหนึ่งเขาว่าอยากให้เราเนี่ยแบบเจริญทำเขาเรียกไงวะไปในทางสายวิทย์เหมือนเขาอะไปในทางเรียนเลขเรียนเคมีเรียนฟิสิกส์อย่างเงี้ยเพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบทางเรื่องนอกเหนือจากนี้เขาไม่เชื่อแล้วใช่ก็แต่ว่ามันทำไม่ได้อะค่ะมันไม่ได้เราไม่ได้ดื้อด้านนะฮะแต่มันทำไม่ได้ค่ะเพราะเขาไม่เห็นสมุดพกเราสักประมาณตอนม.3เขาบอกว่าก็ไม่หวังแม่ง ไม่หวังทางนี้กับแม่งแล้วอะไรเงี้ยจากการที่ว่าเขาไม่สนับสนุนอะไรเลยชีวิตนี้เขาไม่สนับสนุนอะไรเลยยกเว้นถ้ามันเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องเรียนหนังสือบ้านเนี้ยไม่เป็นบ้านที่ไม่เคยเนี่ยไม่มีของเล่นเขาไม่ซื้อของเล่นให้นะเด็กๆใครจะเล่นอะไรอาจจะจำได้เลยคือมีเลโก้หนึ่งกล่องใหญ่ที่เหมือนจะได้มาเพราะเป็นของขวัญแต่มันก็เล่นเท่านั้นแหละแล้วก็กีฬาอย่างเงี้ยเขาไม่ได้สนับสนุนแต่ถ้าจะทำก็ไปหาเอาเองแต่ว่ามีอยากตีเทนนิสสนามอยู่ไกลไม่ไปส่งค่ะอยากเรียนไปเองจะไปก็ไปเองแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องของแบบการเรียนความรู้เช่นฝากขอซื้อหนังสือชุดอันนี้หน่อยอันนี้โอเคขอไปเรียนพิเศษตรงนี้ยอมกับเราให้ก็เลยเขาก็เข้มงวดกับเราแค่เรื่องเดียวแต่เรื่องอื่นเนี่ยไม่สนใจเลยเพราะปล่อยเลยพี่หนุ่มเชื่อไหมว่าพ่ออันนี้คือ4 แยกเกษตรใช่ป่ะนี่คือ4 แยกเกษตรยังไงดีวะตรงนี้คือโรงเรียนหนูนี่คือที่ทำงานแม่และนี่คือที่ทำงานพ่อคันด้วย4 แยกเท่านี้เลยแต่พ่อขี้เกียจมารับกลับบ้านเองก็กลับบ้านเองทั้งนั้นที่เขาก็เดินจริงๆข้ามถนนมาก็ถึงโรงเรียนลูกแล้วแต่ขี้เกียจแบบมันดูแลตัวเองไปเด็กๆก็ไม่กับแม่ก็ไม่เป็นกับพ่อเนี่ยรู้สึกว่าเขาก็คงมีแต่เขาว่าไม่ได้พูดเขาไม่ได้พูดประเภทแบบมาจับเขาคุยกันอะไรเงี้ยก็เคยมีอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นละมั้งที่แบบที่เขาก็มาพูดว่าอย่าให้มันเป็นขี้ปลาคนอื่นอะไรเงี้ยแต่เราก็ยืนยันตรงนั้นชัดเจนว่าไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรอีกแต่ว่าก็แต่หลังๆเขาก็จนโตมาถึงรู้ว่าเขาก็แค่แบบไม่เขาเรียกยังไงนะ
เหมือนเขาที่บอกเขาเป็นผู้ชายมากอะที่และชีวิตเขาก็คือโตเรียนเข้ากรุงเทพทำงานแต่งงานมีลูกใช่ป่ะก็เป็นแพทเทิร์นนี้หมดอะสืบตระกูลเข้าไปอะปู่ก็เป็นอย่างนี้เขาก็เลี้ยงเข้ามาแบบนี้พอเราอะมันคือเป็นกระเทยปุ๊บเนี้ยเขาก็จะคิดแล้วแหละว่าแบบอุ๊ยมันจะไปทำมาหากินที่ไหนได้หรือเปล่าตอนนั้นมันจะนึกภาพว่ามันจะ30 กว่าปีมาแล้วเนาะอย่างเงี้ย40ด้วยเนี่ยแล้วมันพอมันไม่มีลูกมีหลานดูแลมันจะอย่างไรเนี่ยก็เขาก็คงกังวลนี่แหละเพราะว่าวันที่รู้สึกว่าเขาว่าปล่อยปลดล็อกปล่อยจอยก็คือวันรับปริญญาตอนเรียนจบอ่ะเขาก็ดูกระตือรือร้นกับใครเลยว่าวางแผนในการเดินทางมาจากรามอินทรามาจุฬาเนี่ยก็ดูกระตือรือร้นกับใครเขาก็คิดว่าก็ได้คำตอบในแบบคิดเอาเองนะว่าเขาก็คงเป็นแบบความพ่อช่างกลของเราเขาก็แค่กังวลหรือแบบมันนึกภาพไม่ออกอะว่าพอเป็นกระเทยแล้วมันจะอยู่บนโลกนี้อย่างไรนะเราก็เรียนจบด้วยความสุจริตก็พิสูจน์เหล่านั้นไปแล้วพอเขาเห็นว่ามันเรียนจบมหาลัยดีๆได้คะแนนมันโอเคเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยแล้วล่ะอย่างเงี้ยพอหลังๆเราก็แอบเห็นแหละว่าเวลากลับบ้านเมื่อก่อนเขาก็แอบดูเที่ยวไทยอ่ะเราก็จะไปแอบดูแล้วก็นั่งอยู่ในครัวอย่างเงี้ยรายการเราออนแล้วก็นั่งดูกับแม่ไงดิฉันก็แอบดูว่าก็หัวเราะอยู่นะก็สุขภาพค่ะก็รู้สึกว่าหลายอย่างนั้นไปแล้วไปไวมากเช่นการลดน้ำหนักที่เป็นไปไม่ได้เลยดิฉันว่าดิฉันแบบน้ำหนักขึ้นมาแบบเรากินปกตินะแต่น้ำหนักมันไม่ยอมลดของมันเองซึ่งก็เราเคยไฟกับมันสักพักหนึ่งจนเราก็รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรแล้วกันก็ไปขยายในส่วนของเอวกางเกงหรือว่าก็ซื้อพวกกางเกงเอวยังยืดเผื่อไว้นะครับไม่เครียดเอาจริงก็แบบเลยจุดนั้นมาแล้วว่าแบบมันแค่จะมีแบบเวลาหลังๆคือสมมติถ้าเจอเดินไปไหนมาไหนเงี้ยใช่ป่ะคนที่เคยเจอเราตามในซอยเนี่ยแต่ไม่ได้เจอบ่อยๆเงี้ยก็จะทักอุ้ยตายแล้วอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอ้วนขึ้นเยอะนะเนี่ยแต่เราก็จะไปเถียงอะไรเขาได้อะก็มันอ้วนขึ้นจริงอะแบบมันไม่ใช่ว่านิดๆหน่อยๆอะฮะเราแบบเหมือนบวมฟรับขึ้นมาก็ตอนแรกก็ไม่แบบทำไมคนเราถึงจะเลือกทักกันเรื่องรูปร่างก่อนเลยนะแต่พอเรากลับบ้านแล้วเราเห็นกระจกเราก็แบบก็เข้าใจเขาได้ว่าทำไมเขาจะทักเพราะว่ามันนะฮะเอาจริงๆตอนนี้ชีวิตก็ไม่ได้มีเรื่องปวดหัวไม่ได้มีอะไรคือตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรให้บ่นก็ถือเป็นความสุขแล้วคือก็ไม่รู้นะสำหรับหนูเองนะมันไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันใหญ่โตที่บอกว่าอุ้ยตายแล้วแบบอาชีพแบบเขาเรียกอะไรนะความฝันสำเร็จแบบหรือว่าได้ในสิ่งที่ไขว่คว้ามานานนะมันไม่ได้มีอ่ะแต่ทุกวันนี้มันก็รู้สึกว่าไม่มีเรื่องให้บ่นก็เป็นความสุขหรือเล็กๆน้อยๆประเภทแบบเช้ามาเรากินกาแฟแล้วอร่อยจังหรือว่าเช้ามาเราถ่ายท้องได้แบบโล่งอ่ะแล้วก็อันนั้นก็เป็นความสุขก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่เก็บเกี่ยวแบบตักตวงอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องราวใหญ่โตมากเพราะว่าก็รู้สึกว่าพอมัน40กว่ามันก็ไอความฝันบนทางเดินแห่งความฝันนี้มันก็ไม่ได้มีแล้วอ่ะหรือถ้ามีมันก็แบบก็จบไปแล้วทุกวันนี้มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบทำขนมออกมาแล้วไม่บงเอาไปให้แม่กินแล้วแม่บอกอร่อยดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าฝั่งเราก็ค่อนข้างมีภูมิคุ้มกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่องได้เก่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเมื่อก่อนสมมุติเราเห็นข่าวเห็นอะไรในโซเชียลมีเดียแล้วมันจะเหมือนมีอารมณ์เขาไปด้วยอะไรเงี้ยแต่หลังๆมันก็คือเราจะปล่อยไปไม่ใช่เรื่องของเราบางครั้งก็เข้าใจว่าคิดว่าตัวเองเป็น introvert ในหลังกล้องนะโดยเฉพาะยิ่งแบบช่วงหลังๆมาเพราะว่าค่อนข้างมีความ enjoy กับการทิ้งตัวลงไปบนโซฟาบ้านตัวเองแล้วก็นั่งดูซีรีส์แบบสตรีมมิ่งที่เราเสียเงินจ่ายไว้ตั้งมากมายก็เอาถลุงให้คุ้มรู้ตัวอีกทีโอ๊ยตอนละตกดึกตกดื่นไปแล้วอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าวันที่ไม่มีอะไรทำวันที่แบบหยุดจากงานมีความเอนจอยกับ
กับอะไรอย่างนี้มากกับการนั่งอยู่เฉยๆหรือว่าถ้าเบื่อจริงๆแล้วก็เอาแวะเข้าไปแบบตีไข่ตีแป้งอบไปแล้วเพ้อๆทำอะไรสวยๆนิดนึงแล้วก็อีกอย่างคือเหมือนเพื่อนฝูงทุกวันนี้มันก็ค่อนข้างเป็นกลุ่มที่เจอกันมานมนาน 20-30 ปีแล้วก็จะวนเวียนเจออย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็สบายใจกับการที่ไม่ต้องแบบเขาเรียกไงนะสบายใจกับวงจรเดิมๆพี่หนุ่มเข้าใจไหมว่าก็เลยบางครั้งเราก็รู้สึกว่าหรือจะจริงๆฉันก็เริ่มจะเป็น introvert ได้เหมือนกันนะนี่รู้สึกว่าถ้าเมื่อก่อนสัก10 กว่าปีก่อนอย่างเงี้ยกลับบ้านถึงบ้านเราอาจจะต้องมีการถ่ายโทรศัพท์แล้วก็แบบเธอจ๋าอยู่ไหนจ๋าเดี๋ยวไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้สมมติถ้าไม่มีอะไรกลับถึงบ้านแล้วก็ทิ้งตัวได้หรือเราก็สามารถที่จะจิบไวน์ท่านเดียวได้โดยไม่ได้ว่ารู้สึกว่าอุ๊ยน่าเวทนาจังอะไรเงี้ยหรือทุกวันนี้แบบถ้ามันเหนื่อยแบบสัก4 ทุ่มมีคนโทรมาบอกยายอยู่ไหนออกมาได้ไหมอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าจะสามารถที่จะตอบว่าไม่เป็นไรไม่ไปวันนี้อยู่บ้านเนี่ยโดยไม่ได้รู้สึกผิดได้เก่งขึ้นเรื่องนี้ก็คิดว่าถ้าจะมีแฟกเตอร์ใหญ่ๆก็น่าจะเป็น3 อย่างละกันก็คือโควิดบวชและทำอาหารอย่างตอนบวชก็คือไม่รู้จะตั้งใจไปบวชต่างจังหวัดเพราะว่าจะได้ไม่มีใครมากวนคือเพราะว่าเพื่อนเราที่บวชวัดใหญ่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยเนาะมันก็เดี๋ยวถึงเวลาก็ไปเพื่อนฝูงก็ไปเมาแล้วก็กระเทยมาไปนั่งเมากันก็ลืมไปว่าเนี่ยเป็นพระอยู่อย่างเงี้ยก็เลยไปอยู่ต่างจังหวัดซึ่งมันก็เราก็ไม่ได้รู้จักใครมันก็ใช้เวลาคนเดียวไม่ได้ศึกษาพระธรรมด้วยก็สวดมนต์เพื่อจะไปสวดศพกับเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเจอโหมดนี้เจอโหมดที่ไม่ต้องรู้จักใครก็ได้แล้วก็ตอนบวชเนี่ยก็ไม่จับโทรศัพท์เลยนะก็รู้สึกก็ไม่ตายแฮะอันหนึ่งแล้วก็ส่วนโควิดเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องย้ายบ้านมั้งมันทำให้เราต้องย้ายที่แบบย้ายสังคมเลยเพราะว่าตอนโควิดผมเลยหนีไปอยู่หัวหินไปเกือบปีเลยนานๆเพื่อนก็จะแบบว่าแวะมาสักหน่อยแต่ว่าเหมือนพอเราเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ก็เหมือนเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนเพจเหรอมันไม่มีอะไรทำจริงๆทำขนมก็เหมือนกันแบบทำขนมเนี่ยจริงๆไม่ได้มันค่อยๆมามั้งมันเหมือนเราแค่เดิมอยากไปเรียนทำอาหารซึ่งไปเรียนทำอาหารคาวด้วยมันก็จะอีกแบบหนึ่งแต่พอมาเรียนทำขนมเนี่ยมันเหมือนเอาลองต่อยสักหน่อยหนึ่งโรงเรียนเขาก็แบบชวนเรียนต่อนะปรากฏว่าตอนเรียนทำขนมเนี่ยก็เลยเจอโหมดแบบเจอการอยู่กับตัวเองนะครับเพราะทำขนมมันรีบไม่ได้มันมีเวลาของมันเนาะใช่ปะขนมมันไม่ขึ้นมันยังไม่ถึงเวลาฟูมันก็ไปเร่งเขาไม่ได้ไอ้บางอย่างบีบครีมบีบแบบการบีบครีมการขึ้นคัสตาร์ดกันอย่างเงี้ยมันมีไทมิ่งของมันอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องอยู่กับเขาเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปมัวเจาะแจ๊หันไปเมาส์กับเพื่อนเธอแล้วก็กลับเวลาว่าเดี๋ยวมันจะสุกแล้วก็กลับมาเหมือนทำอาหารเขามันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยก็เลยได้เวลาอยู่ในครัวทำขนมมันก็เลยได้โหมดประเภทไม่ต้องพูดคุยกับใครแล้วก็โฟกัสมาก็รู้สึกว่าก็3 อย่างนี้ก็เป็นปัจจัยให้มันก็ไม่ได้เปลี่ยนผมไม่ได้ใช่ว่าเปลี่ยนตัวเองนะแต่มันแค่มีอีก1 โหมดให้เลือกใช้เท่านั้นเองถ้าจะให้ตอบเร็วๆนะแบบคือตัวดุของอีฉันนะเมื่อกี้ฉันนะเป็นคนไม่มีตั้งแต่เด็กเราไม่ได้มีฝันใหญ่โตเรื่องหรือแบบมันมีความจับชีวิตมันมีความจับพลัดจับผลู่เยอะอย่างเงี้ยหรือใช้วิธีแบบสมมติถ้าย้อนมาตอนมัธยมอย่างเงี้ยที่เราต้องเรียนวิชานี้ก็ไม่ใช่เพราะใจรักแต่เพราะมันเรียนเลขไม่ได้มันก็เลยต้องมาเรียนภาษาแล้วก็พอไปเอ็นมันก็เสือกสอบติดในคณะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบด้วยความที่มันไม่ได้มีความฝันใช่ไหมมันก็เลยไม่ได้แบบตัวเรามันเลยไม่ได้ว่ามีเส้นทางประเภทแบบยึดมั่นเอาตามนี้ตอนมาทำทีวีก็มางงมาก็ทำไม่เป็นก็ค่อยฝึกไปนะตอนมาเป็นพิธีกรก็เขาก็ให้ทำก็ทำมันก็เลยไม่ได้มีไอความฝันประเภทแบบโกนชีวิตสูงสุดแล้วก็เดินตามเส้นทางนี้อย่างไม่วอกแวกมันไม่มีมันก็เลยอะไรก็ได้ไปหมดเพราะฉะนั้นมันก็คงอย่างนี้ละมั้ง
ที่รู้สึกว่ามันจะปรับตัวได้ง่ายเพราะว่าเราเองมันไม่ได้มีเส้นทางอะไรชัดเจนแล้วก็ใครให้ทำซ้ายทำขวามันก็ทดลองไปหมดเราได้ทำเจอได้ทำเท่าเธอได้มีรางวัลอนุอันนี้บ้างอะไรเงี้ยคือมันมองในวันเรารู้สึกว่าเราก็พอใจแล้วก็ภูมิใจแต่ถามว่ามันแบบเป็นความสำเร็จเอาไปอวดไปอ้างไงมันก็เขินปากเพราะว่ามันมีรางวัลใหญ่กว่านี้มันมีคนที่เขาแบบทำได้ดีกว่าเรายายนี่มาจากเจนนี่ป้าหนังเจนนี่ป้าหนังเขาเป็นคือตอนนั้นนะครีเอทีฟของดิฉันคืออีฝนมอนสเตอร์ฝนซึ่งยามอนสเตอร์ฝนเนี่ยเขาก็จะเรียกแบบว่าคุณแม่ส่วนเจนนี่เนี่ยเขาเรียกฝนว่าแม่เพราะฉะนั้นน่ะปอมแปมก็เลยเหมือนเป็นแม่ของแม่มันก็เลยเรียกผมแบบว่ายายแล้วก็หลังจากนั้นก็คือพอเริ่มมาเรียกในรายการก็เหมือนกับติดกันไปเลยเขาก็คงมันก็เหมาะเพราะตัวเรามันไม่ได้มีทรงเป็นคุณเป็นแม่แบบเราไม่มีทรงเฟียสเราไม่ได้มีความเอลแกนแล้วมันมีความยมมันมีความเถื่อแล้วก็โวยวายเหมือนแบบเราจะมียายคนหนึ่งที่โวยวายบอกโอ๊ยอะไรนักหนาวะลูกมันหลานมันไม่ได้ทำอะไรเยอะไปอะไรกับมันนักหนาเถียงแทนหลานอย่างเงี้ยหรือยายที่เดินทำอะไรไหนหนูเป็นกระเทยเหรอแล้วเป็นทรงยายอย่างนั้นก็ดูเหมาะสมดีเข้ารบก็คงอาจจะจำเป็นแต่รักไม่ค่อยแน่ใจก็เด็กน้องๆก็ไม่รู้ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรจะให้เขาเกลียดเราเนาะแต่ว่าอย่างถ้าใน GMMTV มันบ้านมันลักษณะมันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันมันแบบเป็นก็ไม่ได้พูดเกินจริงว่ามันเป็นครอบครัวมันก็ดูแลแล้วก็มีโอกาสก็สั่งสอนกันมาถ้าเป็นรุ่นแบบถ้ารุ่นถัดจากผมไปเหมือนเป็นพวกรุ่นออฟจุมพลเตตะวันอย่างเงี้ยก็จะเป็นรุ่นที่เราเอาเข้ามาแล้วก็สอนนี่น้องนิวเนี่ยเราก็สอนเขาใช่ป่ะแล้วเหล่านี้เขาก็จะไปเอาเหล่านี้ไปสอนเด็กรุ่นถัดมาอีกทีมันก็เลยแบบเหมือนครอบครัวความปู่ย่าพี่น้องออฟทุกวันตอนนี้คนเรียกลุงออฟจุมพลคนเป็นลุงหรือว่าเตตะวันเป็นลุงต้องยอมรับค่ะต้องยอมรับแล้วค่ะเขาอยู่ต้นแถวค่ะเขาอยู่ต้นแถวค่ะเพราะว่าบ้านนี้ถัดจากเธอเจ้าไทยก็คือเนี่ยแบบกจิกอบแล้วออฟจุมพลเลยนะจ๊ะคิดว่าเป็นคนโชคดีอันนี้ข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโชคดีที่หนึ่งค่อนข้างแวดล้อมด้วยคนดีรู้สึกว่าก็คงบุญทำกรรมแต่งเนาะแต่ก็รู้สึกว่าชีวิตนี้คนที่รายล้อมดิฉันเองเพื่อนแปดทิศของเราเนี่ยดีครอบครัวเราเป็นครอบครัวกลางๆไม่ได้หวือหวาเพื่อนฝูงเราก็ค่อนข้างนำพาเราไปในแบบในทางเจริญพูดอย่างนี้ดีกว่าก็ค่อนข้างโชครู้สึกว่าโชคดีตรงนี้ค่ะกัลยาณมิตรเยอะไม่เคยคิดเลยดังที่บอกว่าไม่ได้มีความใฝ่ฝันมันก็จะมีความเจ้าเจ้าจำนันจามันก็เป็นพื้นธรรมชาติกระเทยยุคนั้นนะเนาะที่มันต้องแบบดิ้นรนละเริงนิดนึงเพื่อมันไม่ให้ตกเท้าไม่ได้คิดเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเด็กๆเป็นคนชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบอยู่กับหนังสือชอบอ่านหนังสือแต่ทีวีดูเนี่ยมันเป็นเพื่อนแก้เหงาแต่มันไม่เคยแบบลักษณะแบบฉันจะอยากเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ก็ดังที่บอกว่าจะพัฒนามาเหมือนกันตอนนี้คือ23 ปีค่ะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างก็รู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นนิรันดร์เพราะว่าเราเริ่มทำตอนเป็นเบื้องหลังก่อนก็ยังคงต้องตัดงานด้วยเทปเบต้าเป็นยุคเบต้าบางอันเรายังต้องใช้ยูเมติกอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนหลังมันก็ค่อยๆแบบดาวสเกลลงมาเรื่อยๆจนทุกวันเนี้ยแล้วก็ลักษณะแบบเนเจอร์ของความบันเทิงของคนมันก็รู้สึกว่ามันก็มีความเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่มันก็เปิดกว้างแล้วก็มันมีความเปิดกว้างใจกว้างเยอะขึ้นอาจจะไม่ที่สุดแต่ก็รู้สึกว่ามันก็มี
พื้นที่ให้ได้ทดลองอะไรใหม่ๆเยอะอย่างเงี้ยอย่างตอนผมทำเธอเที่ยวไทยครั้งแรกอย่างเงี้ยใช่ไหมว่าก็ยังมีแม้แต่ภายในบริษัทเองที่ยังมองว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งไม่เหมาะสมหรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบไม่กล้าเอาเราไปโปรโมทในสื่อต่างๆเพราะรู้สึกว่ามัน controversial ไปไหมอย่างเงี้ยสื่อเขาจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไม่ดีไม่งามหรือเปล่าอย่างเงี้ยทุกวันนี้มันก็มีแบบงานใหม่ๆชนิดใหม่ๆขึ้นมาอย่างพูดตรงๆว่าอย่างยุคนั้นน่ะคำว่าไวรัลมันก็คือมีรายการทีวีก็คือเป็นแบบยาวโฆษณาคือแบบสั้นช่วงนั้นยังจำได้เลยว่าต้องมานั่งหาคำหรือว่ามาทำการศึกษากันเลยว่าไอ้คลิปไวรัลที่มันไม่ใช่โฆษณาแต่มันเป็น VTR อะไรไม่รู้เล่าเรื่องของสินค้าหนึ่งอย่างความยาว5นาทีเขาเรียกว่าอะไรนะเราอยู่ในยุคนั้นไงที่ยังมันต้องหาคำถามว่ามาตั้งตอบคำถามว่าคอนเทนต์นี้เขาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นว่ามันก็มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งมันก็ล้อไปกับความแบบพฤติกรรมความสนใจเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปของโลกฟังเขาปกติเวลาคิดงานเนาะเวลากับลูกน้องอะไรเงี้ยส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นทีมแบบเนี้ยทีมผมแบบเมื่อก่อนเนี่ยสถานที่คิดงานประชุมงานมันจะเป็นพวกร้านเหล้าหรือร้านอาหารอีสานมันเป็นการสังสรรค์แล้วก็มันไม่ใช่การมาเป็นสำหรับมานั่งพูดคุยมันคุยไปเรื่อยใช่ป่ะซึ่งเราเป็นคนชอบฟังหรือชอบฟังชอบถามชอบตอบอย่างเงี้ยซึ่งเวลาบรรยากาศเวลาเราอยู่กันในร้านเหล้าหรือว่าในบรรยากาศแบบกินข้าวแล้วนั่งเมาไปด้วยบางทีมันก็คุยเรื่องแบบคุยสัพเพเหระแต่มันจะมีอะไรสะดุดหรือพุดออกมาในตรงนั้นน่ะซึ่งมันเอาไปยีเป็นงานต่อได้นั่นเองมันไม่ได้มันอาจจะเป็นมั้งแต่ว่าเราไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคหรือเปล่าวะอันนี้เราก็ไม่ดูนะคือแบบคือเราเริ่มต้นจากทำแม้แต่เบื้องหลังมันก็ทำด้วยความไม่รู้ใช่ปะเพราะฉะนั้นบางทีมันเจอแบบผมเจอแก้งานประเภทขอแก้ทั้งหมดนะคะบ่อยมากหรือทั้งรายการบ่อยมากแต่ว่ามันก็คือแบบแต่เราไม่รู้ไงบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันอุปสรรคหรือมันจะเรียกว่าอุปสรรคก็ได้จากการที่ต้องแบบทำถูกเจอเจ้านายที่เข้มงวดอะไรไม่รู้นะแต่สำหรับเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคใหญ่โตหรือมันไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยด้วยซ้ำแล้วก็มันก็ไม่ได้มีการแบบการต่อสู้ประเภทแบบหูยเลือดออกหัวชนฝาอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีอย่างแบบเราเองเราก็เคยแบบผ่านที่โดนดราม่าโดนแบบโดนคนเขามาตำหนิแบบอย่างในรายการบางทีเราเคยใช้คำพูดที่กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มันไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยใช่ป่ะคนก็มาแบบเขาก็มาคอมเมนต์หรือเราเคยแต่ว่าคือเราก็ได้เรียนรู้จากตรงนั้นเราก็รู้สึกว่ามันก็ถูกต้องแล้วถ้าเขาจะดุในบางอย่างที่มันไม่เหมาะไม่สมแล้วเราก็ไม่ใช่จะแบบไม่สนใจฉันจะดูแต่คนที่เขาสนับสนุนมันก็ฟังมันก็แล้วก็เอาไปปรับใช้เอาไปปรับแก้ให้มันเติบโตขึ้นไม่บงเสียน้ำตาให้เขาเลยจริงๆเสียน้ำตาก็ร้องไห้เรื่องงานหรือว่าเรื่องน้อยมากน้อยครั้งมากนะกับเรื่องงานไม่ค่อยเคยมาอยู่เคยร้องไห้ที่เคยร้องไห้เคยขึ้นงานแล้วไม่ทันแล้วพบว่าอุ้ยเหมือนทำอยู่คนเดียวหันไปรอบตัวแล้วทำไมตอนนี้กูทำอยู่คนเดียววะแต่ว่าร้องไห้ก็ไม่ได้ร้องงองแงนะก็วิ่งแบบข้ามถนนแล้วก็โทรไปหาแม่แบบนึงขอบ่นได้ฟังหน่อยแล้วไม่มีใครช่วยเลยพอแม่ก็ปล่อยร้องเสร็จเสร็จแล้วลูกกลับไปทำงานจ้ะก็กลับไปทำงานจ้ะแต่ว่าดิฉันชอบเสียน้ำตาให้กับความประทับใจเป็นคนร้องไห้แบบงาน
สมมติดูงานออสการ์ถ้าไหนมีคนยืน standing ovation ทั้งฮอลล์แล้วปรบมือร้องไห้จะร้องไห้กับเรื่องพวกนี้ร้องไห้กับเรื่อง Love Actually อย่างเงี้ยร้องทั้งเรื่องเลยร้องตั้งแต่แบบซีนหนึ่งที่ซีนที่แต่งงานอะที่แต่งงานในโบสถ์แล้วมีผุดขึ้นมาเป็นนักดนตรีตามตรงนู้นตรงนี้ร้องไห้กับเรื่องอกหักมีเพราะว่าคุณอ้อยนภพรพี่อ้อยนภพรก็ได้บอกว่าเราเป็นคนธรรมดาหัวสุขใจก็หัวเราะเสียใจก็ร้องไห้มันเป็นเรื่องของคนธรรมดาไม่ได้วิเศษวิโสอะไรไปกว่าใครเขาอีก 4-5 ปีข้างหน้าหรอคะก็ข้อหนึ่งก็ขอประคองตัวยังไม่ให้ติดเตียงนะคะขอยังเป็นคนแข็งแรงเรายังแบบยังกระฉับกระเฉงแต่แม้ว่าทุกวันนี้เราจะลุกลองโอยนั่งลองโอยหรือว่าขึ้นกระไดตอนนี้เราเริ่มที่จะแบบเดินอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราต้องเดินอย่างนี้มีการพักขาเกิดขึ้นแต่ก็อย่างว่าอีก 4-5 ปีก็ยังขอให้แบบเดินเหินไปมาสะดวกมีจิตใจผ่องใสแล้วก็ถ้าได้ว่าด้วยเรื่องของอาชีพการงานก็ยังเห็นตัวเองทำงานอยู่ค่ะ ยังเห็นตัวเองทำงานอยู่คือไม่มีอะไรให้อิจฉาวะได้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกอย่างหนึ่งที่เราภูมิใจละกันเรารู้สึกเราภูมิใจแล้วเราไม่ค่อยเขินที่จะพูดเรื่องนี้ก็คือแบบว่าเป็นคนหาความสุขได้เก่งเพราะแบบจะรู้สึกว่าเราเอนจอยกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ง่ายมากแบบว่าอันนี้สวยจังเลยถ้าเพื่อนๆจะเห็นว่าสมมติว่าเราเดินไปเลยก็จะว้ายนะแบบว่านี่สวยจังค่ะแล้วเราเดินเข้าไปในร้านขายของเล่นแล้วก็อ้ายคุณหนูคุณอะไรก็มันก็จะเล็กๆน้อยๆมันจะรู้สึกว่าเอนจอยไปได้หมดเรื่องที่ไม่ค่อยจะลงใจนักก็รู้สึกว่าปล่อยวางหรือทิ้งได้หรือไม่ต้องไปสนใจมันได้เก่งไม่ใช่ว่าแบบทุกอย่างมันสวยงามหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะเราไม่ใช่แบบเรื่องนี้ถึงมันแย่แต่มันก็สอนให้เราอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่เราก็แบบอีดอกแล้วก็ทิ้งไปอย่างเงี้ยได้ไม่โหยหาชีวิตคู่อันนี้มั่นใจคือตั้งแต่เด็กเราไม่ได้ว่ามีแฟนเยอะเราไม่ได้ไม่มีแฟนหลายคนแต่ไหนแต่ไรเลยแล้วก็มันดันอยู่คนเดียวมาเป็นเวลานานจนแบบเราก็เติบโตมากับการห่วงเตียงเราห่วงผ้าห่มเราอะไรเงี้ยแล้วเติบโตมากับการที่คนนอนพลิกตัวอยู่ข้างๆแล้วเราจะตื่นอย่างเงี้ยไปเจอเรื่องนะหรือว่าบางทีการที่เรานั่งดูหนังอยู่สบายๆแล้วก็ไม่มีคนเดินไปเดินมาแล้วก็ชวนถามนู่นนี่นั่นเราดูหนังเราพร้อมที่จะทำได้ง่ายใช่ปะก็เลยไม่ได้จริงๆคือค่อนข้างชินกับการมีชีวิตโสดแล้วก็ไม่รู้สิรู้สึกว่าชีวิตเรามันก็เติบโตมาด้วยแบบด้วยตัวเราเองอะเนาะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าการต้องมีอีกคนมาเติมเต็มเนี่ยไม่รู้สึกไม่ได้จำเป็นถ้าพูดแบบตะแหน่นิดนึงก็รู้สึกว่าเรารู้สึกเต็มของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้โหยหาแต่ว่าถ้ามาก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่ามาแล้วก็ถ้ามาแล้วมันแบบเสริมเติมแต่งให้มันดีขึ้นมันก็โอเคดิฉันเทียบอย่างนี้ว่าแฟนเนี่ยความรักเนี่ยมันเหมือนสินค้าสรรพสามิตมันคือสินค้าฟุ่มเฟือยก็มีค่ะก็มีตามอัตภาพหมายถึงว่าไม่ได้หวือหวาแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คบหากันเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่ต่างคนต่างก็ทำมาหากินใช่เกิดแก่เจ็บยายป่องต่ำสแตนด์อัพคอมเมดี้ครับโปรเจกต์นี้จริงๆมันเหมือนตะขิดว่าจะทำอะไรมันน่าจะประมาณกลางปีที่แล้วล่ะคือจริงๆคืออย่างนี้จริงๆวันนี้พี่หนุ่มถามมาเนี่ยมันก็คือจริงๆมันแทบจะเป็นสตอรี่ที่จะเล่าอยู่ในเงี้ยประมาณนึงแหละคือมันเกิดจากว่าคือมันอย่างนี้มันคือก่อนหน้านี้มันก็มีคนชวนแบบลองทำไหมอะไรเงี้ยประมาณเขียนสแตนด์อัพให้นันเน็กอะตั้งแต่2 ครั้งแรกอะทำตั้งแต่ครั้งแรกๆอย่างเงี้ยนั่นแหละนะก็ทำหน้าที่แบบ
แต่เรารู้สึกว่ามันไม่พร้อมตอนหลังๆเนี่ยตั้งแต่มันเลิกรายการที่มันเคยต้องพูดเยอะๆเนี่ยมันเริ่มไม่ได้ทำไม่ต้องทำแล้วมันก็เลยเหมือนมีเวลาเก็บข้อมูลใหม่ประกอบกับช่วง30 ปีที่ผ่านมาตัวผมเองก็ได้มีโอกาสไปลองทำเรื่องใหม่ๆใช่ไหมได้ไปลองเรียนทำอาหารได้ไปย้ายบ้านได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็เลยเหมือนมีเวลาเก็บสตอรี่เก็บแมททีเรียลมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรือว่าเอาวะเหมือนจะถึงเวลาสักทีวะวันนี้ว่าได้มาคุยกับเพื่อนเนี่ยคุณมะนาวก็เป็นเฮดของสคริปต์ครั้งนี้เป็นครีเอทีฟไดเรคเตอร์ครั้งนี้ซึ่งคุณมะนาวก็ทำงานกับนี้มาเป็น10 ปีเหมือนกันนะเจอกันมาเป็นเพื่อนกันมาเป็น10 ปีแล้วไปคุยกับน้องโอปอซึ่งก็เป็นเพื่อนกันมา20 ปีโอปอบอกเอ้ยงั้นนางแมวขอลงทุนด้วยอะไรขอร่วมสังฆกรรมนี้ด้วยไงขอโปรดิวให้แล้วก็เอ้ยมันไม่น่าจะมีความประเหมาะมันไม่น่าจะมีวโรกาสมันไม่น่าจะมีโอกาสใดที่มันแบบประเหมาะเคาะดีเท่านี้แล้วรู้สึกว่าตัวแมททีเรียลแล้วก็ค่อนข้างพร้อมตัวคนทำงานก็เป็นคนที่เราอยากทำงานด้วยแล้วก็แบบเชื่อมือคนเดียวที่ไม่เชื่อคือตัวเองรอบข้างเชื่อหมดแต่ก็เอาวะมันจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้เนาะทุกวันนี้ก็งั้นก็กั้นใจทำไปเลยลองทำดูเอาให้แบบครั้งแรกแล้ววางมันเป็นครั้งสุดท้ายไปก่อนมานั่งคุยกับทางทีมว่าจะเล่าเรื่องอะไรดีอะไรเงี้ยจริงๆก็อย่างที่บอกว่าคล้ายๆกับที่พี่หนุ่มสัมภาษณ์มาเมื่อกี้แหละพอมานั่งพิจารณาตนเองดูเงี้ยเราไม่ได้มีอะไรที่มันใหญ่โตเนาะจริงๆชีวิตเราไม่ได้มีอะไรแบบโหแบบมหัศจรรย์ไม่ได้มีความท้าแดร์เดวิลไม่ได้มีความลำบากขั้นสุดไม่ได้มีความเอ็กซ์ตร้าวากันซ่าเลยเราก็รู้สึกว่าเราจริงๆเราใช้ชีวิตธรรมดามาตลอดแต่ว่าทำไมมันถึงยังเป็นเรื่องสนุกสนานทำไมชีวิตเรามันยังสามารถเห็นเรื่องสนุกสนานนู่นนี่นั่นได้เนี่ยก็รู้สึกว่าหรือมันเป็นเพราะว่าเราเอนจอยกับความธรรมดานี้แหละเพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาของชื่อนั่นแหละเกิดแก่เจ็บยายที่มันแปลว่าความธรรมดามันเป็นธรรมดาของโลกที่ไม่ว่าใครหน้าไหนมันก็ต้องเจอหมดเพราะฉะนั้นแบบครั้งนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเล่าเรื่องธรรมดาที่จริงๆเราทุกคนอาจจะเคยเจอเหมือนกันเกิดแก่เจ็บยายมันก็เป็นชื่องานเนาะแต่ว่าคอนเซ็ปต์ของคำนี้ที่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาปกติทุกคนต้องเจอมันอยู่ที่ว่าเธอมองเรื่องนี้ให้มันสนุกสนานได้อย่างไรเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าครั้งนี้เราจะมานั่งหัวเราะกันเรื่องธรรมดาสากลกันจริงก็รู้สึกว่าเทคนิคการเล่าเรื่องของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะซึ่งเราก็จะไปพยายามเป็นคนอื่นหรือเราจะไปพยายามเป็นคนที่เราชื่นชมมันก็คงอาจจะไม่ใช่เพียงแต่ว่าบางอย่างจุดบกพร่องบางอย่างของเราเช่นการออกทะเลเยอะมันก็อาจจะต้องลดลงใช่การที่พูดไปเรื่อยแล้วก็ต้องหันมาถามว่าเมื่อกี้ถามอะไรนะคะอย่างเงี้ยคงจะต้องมีให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยเป็นต้นจะถามว่ากดดันไหมกดดันแต่มันไม่ใช่กดดันในเชิงว่าวิตกกังวลหรืออะไรเงี้ยนะแต่มันแค่แบบเราก็แค่อยากคัดเลือกเรื่องที่สนุกที่สุดแบบคืออยากทำให้มันดีที่สุดพูดอย่างนี้ดีกว่าทุกงานมันกดดันหมดแล้วทุกงานทำมามันกดดันหมดอันนี้ก็เหมือนกันมันกดดันในเชิงที่ว่า1มันยังไม่เคยเนาะแล้วก็2คือเราก็อยากเดลิเวอร์ให้มันออกมาแบบอย่างน้อยก็เขาไม่บ่นว่าเสียดายค่าบาทเกิดแก่เจ็บยายป๋อมแปมสแตนด์อัพคอมเมดี้นะคะก็ตอนนี้จัด2 รอบบ่ายโมงแล้วก็1 ทุ่มนะคะวันที่18 ตุลาคมปีนี้นะคะไม่ใช่ปีหน้านะคะแต่ว่าใครก็จะมาเป็นปีหน้าทุกคนก็จะมาปีนี้แหละจัดที่ M Theater โรงละคร M Theater ตรงเพชรบุรีตัดใหม่นะคะก็ซื้อบัตรวันที่1 สิงหาคมนี้บัตรนี้ราคา 2,500 บาทที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาก็พยายามจะมีอะไรพิเศษมอบให้แจกให้แถมให้ไปตามอัตภาพเกิดแก่เจ็บยายเนี่ยก็เหมือนกับก็ตั้งใจมากเพื่ออยากจะให้เป็นของขวัญหรือเป็นการแบบเหมือนเป็นทูบเหมือนเป็นพานไหว้ครูอะค่ะ
ที่อยากจะบอกขอบคุณ แล้วก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ได้หัวเราะกันเอิกอาร์สักแบบแม้จะเวลาไม่ได้ยาวนานนัก แต่ว่าก็จะเป็น 90 นาทีที่มั่นใจว่ามีแต่เรื่องให้ยิ้มให้หัวเราะให้อารมณ์ดีค่ะขอบคุณค่ะ